ตื่นคนมากเลยอะลมแรงมากเลยอะอะไรอะโอ้คุณนี่นอนหลับอยู่เหรอนี่กำลังกินอะไรอยู่อะโคไก่ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยมั้งอุ้ยสองตัวนี้เขาทำอะไรกันอยู่เขากำลังให้อาหาร ใครจะไปกินได้อุ้ยเห็นแล้วไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้วเรียบร้อยงับไปแล้วตัวนี้2 ตัวแล้วแกะให้ตัวอื่นบ้างใหญ่กำลังงับเลยอะไอ้อุ้ยระวังขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเดี๋ยวทุกคนอะไรครับตอนนี้เราอยู่ที่จระเข้อะเนี่ยนะจระเข้เนี่ยทำไมยืนได้อ่ะมีต้องกี่ตัว1 2 3เดี๋ยวป้ามาดูมีจระเข้จริงๆนะอุ้ยมีจระเข้เนี่ยทำไมอยู่อ่ะหลับเหรออุ้ยตัวนั้นอ้าปากอ่ะข้างในอ่ะอ้าปากใกล้ไม่เลยครับมีจระเข้อ้าปากตัวใหญ่มากตัวนี้นอนหลับอยู่เหรอนี่กำลังกินอะไรอยู่อ่ะโคไก่เขากำลังให้อาหารจระเข้กันอยู่ครับไอตัวนี้ใหญ่มากตัวใหญ่ที่สุดเลยอ่ะโอ้อ้วนจำม่ำเลยอ่ะอุ้ยแย่งกันตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยมั้งอุ้ยสองตัวนี้เขาทำอะไรกันอยู่เขากำลังให้อาหารใครจะไปกินได้อุ้ยเห็นแล้วไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้วเรียบร้อยงับไปแล้วตัวไหนจะกินที่เขาให้เป็นโค้งเลยนะไม่ให้ใครกินไม่แต่ว่าพวกนี้อิ่มตัวนี้2 ตัวแล้วแกะให้ตัวอื่นบ้างใหญ่กำลังงับเลยอะไอ้นี่มันทำอะไรกันอยู่อ่ะ3 ตัวเนี้ยทุกคนครับเราต้องรีบออกจากที่นี่ลมแรงมากเลยครับอุ้ยเกิดอุบัติเหตุแล้วฝุ่นเข้าตาแล้วอ่ะชิโน่ไปชิโน่ดูอะไรอยู่อ่ะเขาล้อมรั้วไว้เขาไม่ให้ไปเลยนะแต่ว่า2 ฝั่งนี้จระเข้อันธพาลโจมตีกัน2 ฝั่งเนี้ยเขาถึงมีรั้วกั้นอยู่ไม่ให้ข้ามเราต้องรีบออกจากที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยจระเข้เยอะมากเร็วจระเข้2 ฝั่งเลยเร็วเด็กๆจระเข้เต็มเดี๋ยวพี่โน่อย่าเอามือออกจะเอามือออกไปข้างนอกเร็วอย่าเพิ่งวิ่งเพื่อนเด็กที่เขาคนแตกตื่นคนมากเลยอะลมแรงมากเลยอะอะไรอะโอ้เหมือนจะมีพายุเด็กๆเหมือนขึ้นทะเลไหมนี่ไงปลากำลังจะขึ้นมาไงโดนลมพัดมาแล้วน้องไปไหนแล้วอะซิโน่ไหนเร็วรอด้วยครับเด็กๆเพื่อนลมแรงมากร้านค้าปิดไปหมดแล้วนะเพราะว่าลมมาเหมือนพายุเข้าครับปลาเต็มเลยเหมือนกำลังหนีพายุเลยอะเราจะไปหลบกันที่ไหนดีอะลมก็แรงเดี๋ยวเด็กๆครับเขาไม่ให้เข้านะเขามีที่กั้นไว้ไม่ได้ลมแรงมากเร็วเด็กๆเราต้องหาตัวรอดหาที่ซ่อนหน่อยครับทางไหนทุกคนกำลังหาที่หลบกันอยู่เร็วครับตรงนู้นเร็วทุกคนตามน้องไปเราเจอแล้วเราเจอที่หลบครับเดี๋ยวซิโน่หมาเฝ้าอยู่ระวังนะครับเราต้องเดินอ้อมไปทางนี้น้องวิ่งไปแล้ววิ่งตามน้องไปเลยครับเราเจอที่หลบแล้วที่นี่แหละปลอดภัยเร็วเราต้องขึ้นไปข้างบนน้องขึ้นได้ไหมครับพี่ซิโน่ไปไหนก็ไม่รู้เราต้องขึ้นไปหลบข้างบนก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรา
เดี๋ยวป้าตามหาให้ครับเอ้าพี่ชิโน่ขึ้นตามน้องไปเลยครับโอเคเพื่อนตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่นะครับที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วมีต้นไม้คอยบังพายุไว้ตอนนี้พี่ชิโน่กับน้องโอขึ้นไปแล้วนะครับชิโน่ปีนได้เหรอระวังนะครับข้ามได้ไหมน้อยโอระวังนะเอาเด็กๆครับมาหลบตรงนี้ก่อนมารวมตัวกันตรงนี้ครับตอนนี้เรามีเพื่อนใหม่แล้วนะที่นี่ปลอดภัยแล้วนะเพราะว่าข้างนอกอะพายุแรงมากเด็กๆทุกคนเขามารวมตัวกันบนเรือข้างล่างปลอดภัยนะครับข้างล่างไม่มีใครอยู่เลยนะอุ้ยเด็กๆข้างล่างหมาดุมากเดี๋ยวแล้วบนเรือเราจะรองรับคนได้เยอะขนาดไหนอะทุกคนน่ะหนีมาจะขึ้นเรือพวกเราอะครับให้แม่ขึ้นด้วยสิเร็วคุณแม่ขึ้นมาข้างล่างอันตรายมากพี่ชิโน่อย่าไปเรียกนะเดี๋ยวหมามาข้างบนปลอดภัยไหมปลอดภัยนะเราขับเรือเป็นใช่ไหมครับเรือที่นี่ก็ดูเก่าเดินระวังนะไม้เหมือนมันแบบผุอ่ะอันตรายนะโอ้ยปลาข้ามได้ไหมอุ้ยน้องเสื้อน้ำเงินเขาขอความช่วยเหลือเพื่อนทำไงดีอ่ะเขาขึ้นเรือไม่ได้อ่ะหาทางขึ้นกันอยู่พี่ชิโน่ไปดูซิไปช่วยเพื่อนเสื้อน้ำเงินหน่อยเพื่อนเสื้อน้ำเงินขึ้นเรือไม่ได้ทางนู้นครับเดินไหมครับเร็วนั่นเขาขอความช่วยเหลืออยู่เมื่อกี้เสียงใครขอความช่วยเหลือครับพื้นเรือทำไมมันดูผุๆอ่ะต้องเดินเบาๆไม่งั้นเดี๋ยวพื้นเราง่ายนะเดี๋ยวพื้นทะลุน้องคนนี้ขับเรือเก่งมากเร็วเราต้องไปทางที่หน้าเรือแถวนี้อันตรายทุกคนตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะครับน้อยโอระวังนะระวังตกเรือครับจะไปไหนกันครับไม่รู้เหรอไปที่ไหนดีอะปลอดภัยอะปลอดภัยแล้วเหรอตรงเนี้ยน้องเขาบอกให้กัปตันจอดครับจอดเดี๋ยวเด็กๆแล้วปลอดภัยยังปลอดภัยแล้วพายุสงบแล้วว่าเพื่อนๆไหนหมาตามเรามาเหรอไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลยน้อยโออย่าลงไปขึ้นมาเร็วๆเรายังไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าข้างล่างอ่ะเอาขึ้นมาก่อนครับจับมือปลาไว้เอาเราจับมือปลาไว้เร็วๆโอ้ยระวังขึ้นมาเร็วครับขึ้นมาโอ้ยเกือบเลยโอ้ยระวังฝนจะตกนะเราต้องอยู่บนเรือเราลงไปข้างล่างอุ้ยหมาเห่าอีกแล้วทุกคนกำลังหนีออกจากที่นี่อุ้ยแล้วเด็กๆครับรีบลงไปครับเฮ้ยเร็วแย่แล้วเพื่อนๆเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุน้อยโอเป็นไงบ้างครับเปลี่ยนไหมไปเร็วๆน้อยโอร้องไห้เร็วๆฝนตกเพื่อนๆน้องลีโอกลัวมากฝนตกหนักเลยครับที่นี่น้ำมันท่วมแล้วลงเรือเลยครับน้องคนนั้นเขาไม่ยอมลงเรือเราอยู่ไม่ได้เร็วๆครับไม่ถึงก่อนฝนมาแล้วเฮ้ยเร็วน้อยลีโอชิโน่ฝนตกหนักเลย